เคยสงสัยกันไหมครับว่ารถติดฟิล์มกับไม่ติดฟิล์มเย็นกว่ากันกี่องศาไม่มีอะไรติดเพราะผมบอสกิลติดสวัสดีมอสกิติครับวันนี้ผมพาหมาน้อยออกมานอกสถานที่ครับคือวันนี้เนี่ยเราเอารถมาติดฟิล์มนะฮะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมีผู้สนับสนุนอยากจะบอกก่อนว่าผู้สนับสนุนเนี่ยเป็นสินค้าที่บ้านผมมาใช้อยู่แล้วใช้กับรถทุกคันเลยใช้กับรถทุกคันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากน้ำมันรถนั่นเองล้อเล่นครับนี่ผู้สนับสนุนเราคือนี่เลยเห็นไหมฟิล์มลามิน่านั่นแหละพี่คนนี้เขาจ้างเราลามิน่าเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนคือเป็นแบรนด์ที่เราใช้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือแบบพอลามิน่าติดต่อมาเราก็เลยโอเคจัดไปฮะก็คือวันนี้เนี่ยผมมาติดฟิล์มรุ่นใหม่ลามิน่าดิจิตอล CM Icon เป็นรุ่นที่แบบราคาแบบจับต้องได้มากๆสำหรับวัยรุ่นยุคใหม่เลยที่เพิ่งซื้อรถแล้วก็แบบรู้สึกว่าอยากติดฟิล์มอะไรที่ติดครั้งเดียวจนขายรถเลยมีปะวะเฉลี่ยนะคนไทยอ่ะใช้รถญี่ปุ่น5 ปีแล้วขายถ้าเกิดคุณติดฟิล์มลามิน่า CM Series เนี่ยนะมันประกันถึง7 ปีคุณอาจจะขายรถไปแล้วอ่ะแต่ฟิล์มมันยังอยู่ในประกันเลยคือว่าก่อนที่จะเลือกฟิล์มอ่ะมันก็จะมี customer service ใช่ไหมเขาก็จะมาถามว่าเฮ้ยคุณอยากได้ความเข้มแค่ไหนด้วยตรรกะของคนที่ใช้รถอ่ะเราก็แบบยิ่งเข้มก็ยิ่งกันแดดได้เยอะสิแปลว่าแสงมันต้องเข้าได้น้อยแปลว่ามันต้องเย็นมากๆแน่ๆเลยแล้วเสร็จปุ๊บก็เลยเขาก็ยื่นอันนี้มาให้มันเป็นโบรชัวร์ของรุ่น CM Icon นะก็คือฟิล์มที่ติดอยู่เนี่ยแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นสเปคว่ามันจะมีช่องหนึ่งคือการลดความร้อนจากแสงแดดไอ้น้อยสุดเนี่ยลดได้51ไอ้ลดได้56ไอ้ลดได้62แปลว่ายิ่งเข้มยิ่งลดความร้อนได้จริงนะแต่ว่าถ้าถามว่ายิ่งเข้มมันจะยิ่งลดได้เยอะมากๆจริงไหมดูนะอันเนี้ย51อันนี้62นะต่างกัน 11% เองแต่ว่าดูทัศนวิสัยดิความเข้มมันต่างกันเกิน 10% แปลว่าความเข้มขึ้นของฟิล์มไม่ได้แปรผันตรงกับการลดความร้อนจากแสงแดดถ้าเกิดเลือกจะติดฟิล์มเข้มเพราะว่าต้องการจะกันความร้อนสูงๆเนี่ยอันนั้นอาจจะไม่ตอบโจทย์ถ้าเกิดเลือกจะติดเพราะว่าต้องการความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยน่าจะตอบโจทย์มากกว่าใช่เฮ้ยเสร็จแล้วนะครับรู้สึกว่าสีมันไม่เหมือนเดิมนะตอนแรกตรงนี้มันจะแบบมันจะเงาเหมือนปลอดอะตอนนี้มันสีดำเลยหนึ่งในสิ่งที่ลามิน่าเขาเป็นนะครับก็คือว่ามืดนอกสว่างในเดี๋ยวเราจะเทสกันนะฮะว่ามืดนอกสว่างในจริงหรือเปล่าเฮ้ยทุกคนเห็นไหมโลโก้ลามิน่าข้างหลังอะมืดนอกสว่างในครับผมโอเคออกมาละติดฟิล์มเรียบร้อยมาน้อยก็ยังอะไรนะจะกลับบ้านแล้วอ๋อโอเคไม่ใช่คุณก็ต้องเปิด GPS จะเปิด GPS แล้วเมื่อกี้ทำอะไรเข้าไลน์โอ้เป็นอะไรอ่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่อะไรเว้ยการติดฟิล์มเซรามิกเนี่ยหนึ่งในข้อเสียของมันเลยนะสัญญาณมันจะผ่านได้บ้างไม่ได้บ้าง Wi-Fi 3G 4G 5G พวกเนี้ยหรือแม้แต่ Easy Pass อ่ะเรียกว่ามันจะไม่ stable อ่ะแต่ว่า Lamina เขาบอกว่า CM Icon Series ของเขาอ่ะมันสามารถที่จะเปิด GPS ได้แบบไม่ต้องกลัวเลยมาทดลองดิได้ไหมชิลเลยโอ้ใช้ได้เฮ้ยโหแบบเร็วมากคือหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมผมไม่ติดไปเลยวะคือมันมีสาเหตุเว้ยเพราะว่าเราเพิ่งติดฟิล์มมาไงถ้าเราติดเลยเดี๋ยวมันอาจจะไปดึงฟิล์มออกได้สวัสดีครับคุณบอสสวัสดีครับคือเรื่องเรามีว่าหลังจากซีนที่แล้วอ่ะที่เราติดฟิล์มมาแล้วอ่ะเขาบอกว่าให้เราเอามาตากแดด7 วันก็7 วันผ่านไปแหละที่เราตากแดดแล้วพอ7 วันผ่านไปปุ๊บให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ่าย 2ละบ่าย 2แซงเมฆไปให้ได้ครับแซงเมฆไปผมว่าผมยอมแล้วอ่ะนี่แหละคือผมไม่เคยคิดอยากจะถ่ายงานในวันที่มีแดดขนาดนี้มาก่อนใช่วันนี้ผมแบบแดดมาเลยเราจะมาทำการทดลองกันนะครับวันนี้ว่าฟิล์มลามิน่าเนี่ยสามารถทำให้รถ1 คันเนี่ยมันเย็นขึ้นกว่ารถที่ไม่ติดฟิล์มกี่องศาก่อนอื่นขออธิบายเรื่องเย็นกี่องศาก่อนแล้วกันนะคือถ้าเกิดรถ2 คันจอดกลางแดดไว้นานถึงระดับหนึ่งอ่ะมันจะร้อนเท่ากันมันคือสิ่งที่เรียกว่า greenhouse effect ก็คืออันเดียวกับสภาวะเรือนกระจกเลยลองจินตนาการว่ารถเนี่ยเหมือนโลกแล้วกันนะ
ที่มีชั้นบรรยากาศเป็นฟิล์มแสงแดดที่เข้ามามันก็เอาความร้อนเข้ามาใช่ไหมแต่ว่าความร้อนเนี่ยมันออกไปจากโลกไม่ได้นะถ้ามีโลก2ใบโลกหนึ่งมีเมฆเยอะกับโลกหนึ่งมีเมฆน้อยอ่ะ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งอุณหภูมิก็จะเท่ากันอยู่ดี เพราะว่าความร้อนที่อยู่ในโลกเนี่ยมันออกไปไม่ได้ ใช่เราก็เลยไปค้นพบมาว่าแสงแดดอะที่มันเข้าในโลกมาเนี่ยต่อ1ตารางเมตรอะถ้าเกิดโลกนี้ไม่มีชั้นบรรยากาศคือคุณขึ้นไปสุดปลายขอบชั้นบรรยากาศของโลกอะพลังงานจากแดดตรงนั้นอะคือ 1,370 วัตต์ต่อตารางเมตรแต่ว่าณที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยระหว่างตรงนี้กับตรงนั้นมันก็มีอากาศเยอะมากที่มันแบบช่วยกรองแสงทำให้พลังงานที่ตกถึงเราอะเหลือแค่250 วัตต์อันนี้คือเวลาเที่ยงช่วงที่แดดส่องตรงๆอะแล้วเราจะวัดได้ยังไงอะครับยืมลามิน่ามาครับ ไม่มีตังค์ซื้อครับ อันนี้แพงสิ่งนี้เรียกว่า Incident Solar Energy Meter ครับผม อันนี้จะมีแบบเป็นดิจิตอลแล้วอันนี้ก็แบบไม่ดิจิตอลเป็นเข็ม อย่างตอนนี้ผมอยู่ใต้ต้นไม้อะ ตายจริง ประมาณไม่ถึง100ป่ะ ไม่ถึง100ประมาณ125มั้ง นี่น่าจะ125ได้จำในบ๊อบแพนเบดได้ไหมที่บอกว่าต้นไม้กินพระอาทิตย์อะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้นไม้กินไป125แล้วนะครับพี่ลามิน่าเขาบอกมาว่าน้องๆแดดแรงสุดอะเขาใช้กัน250ได้ โอเค ก็ถือว่าถูกต้องอ่ะงั้นเข้าสู่การทดลองของเราเลยนะครับการทดลองของเราก็คือเราเตรียมรถไว้2คันรถที่รุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน อันนี้คือเราเปิดประตูเพื่อให้ความร้อนภายนอกกับภายในเท่ากันก่อนนะครับ ใช่เดี๋ยวเราจะวางน้ำแข็งไว้แล้วเราก็จะปิดประตูรถแล้วเราก็จะดูว่าน้ำแข็งรถคันไหนอะละลายหมดก่อนกันแต่ว่าเราจะไม่ทำแค่นั้นครับสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะมีเทอร์โมมิเตอร์วางในรถทั้ง2คันเลยเราจะรอจนอุณหภูมิทั้ง2คันเนี่ยเท่ากันจะถือเป็นการสิ้นสุดการทดลองโอเคครับงั้นไปไทม์แลปดูน้ำแข็งละลายในรถกันเถอะครับวันนี้เป็นวันที่ดีที่เราจะทดลองสิ่งประดิษฐ์ของเราเว้ยอันนี้เป็นโซลาร์เซลล์แผงที่เล็กที่สุดในบ้านแล้วก็เรามีพัดลมค่อนข้างใหญ่วันก่อนมาลองกันแล้วมันไม่เวิร์กวันนี้ดูเวิร์กไหม1 2 3โอ้ยโหลมหมุนว่ะจริงวะจริงดิผ่านมา10 นาทีแล้วไปดูกันว่าหลังจาก10 นาทีในรถตอนนี้มันกี่องศาแล้วเฮ้ยเกิน50ไปแล้วเกินเบอร์โอ้ทำไงดีวะแปลว่ามันเกินเทอร์โมมิเตอร์ที่เราวัดได้อะเราทำยังไงเราไม่มี Data เลยบอกคนดูเลยอะเช็คอินครับทุกคนตอนนี้ผ่านไป45 นาทีครับก้อนน้ำแข็งฝั่งรถที่ไม่ได้ติดฟิล์มก็คือเหลือแค่นี้ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างแข็งๆเลยจริงๆตอนนี้มีปัญหาเยอะมากชุลมุนมากวันนี้พี่บอสก็ไปซื้อเทอร์โมมิเตอร์มาเพิ่มก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อเลยตอนนี้เฮ้ยไอ้นักวิทยาศาสตร์ฝึกหัดเอาเทอร์โมไปเมื่อกี้ผมนั่งคิดเว้ยกูจะไปหาเทอร์โมที่ไหนวะที่แม่งร้อนแทบจะเหมือนอยู่ในเตาอบได้มันก็คงจะมีเทอร์โมเตาอบอยู่นะเว้ยผมก็เลยเข้าไปในร้านเครื่องครัวก็ถามว่ามันมีประหลอดที่มันวัดอุณหภูมิเตาอบได้ไหมครับ700 บาทเลยสรุปว่าน้ำแข็งมันละลายต่างกันกี่นาทีอะคันโน้นละลายที่45 นาทีส่วนคันนี้ที่ติดฟิล์ม1 ชั่วโมง 1 นาทีต่างกัน15 นาที15 นาทีใช่ผมมีอะไรจะอัปเดตเมื่อกี้หลังจากที่ผมไปต่อสู้วิ่งหาเทอร์โมมิเตอร์ที่ห้างผมก็เจอเทอร์โมนี้เว้ยจุดที่น่าสนใจมากๆเหมือนพระเจ้าเตรียมมานะฮะอุณหภูมิอันเนี้ยมันเริ่มที่เท่าไหร่50ถ้าต่ำกว่า50ผมจะรู้ได้ไงอันนี้แม็กที่50ใช่การวางคู่กันเราจะได้ Data Point ครบเลยเว้ยว่ะสวัสดีครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปการทดลองนี้ง่ายมากๆเลยเว้ยเราก็จะดูว่าตอนที่อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นมาขั้นไหนถึงอุณหภูมิที่ร้อนที่สุดก่อนกันตอนนี้บ่าย 2 กว่าบ่าย 3นะครับแดดก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติในเกณฑ์ที่ร้อนอยู่พอเข้ามาอยู่ในฟิล์ม60นะครับเนี่ยคือพลังงานที่มันเข้ามาไม่ได้อะประมาณ190190มาดูคันนี้อันนี้คือคันที่ไม่ติดฟิล์มคันที่ไม่ติดฟิล์มประมาณ95 94รถบางคันน่ะกระจกเขามีสีอยู่แล้วไงเห็นไหมมันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งละแต่ว่าฟิล์มมันก็ช่วยได้เยอะกว่าจริงๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันไปดับเครื่องตอนนี้ถ้าเกิดเอาอันละเอียดฝั่งซ้ายมันจะอยู่ที่58ส่วนอันนี้อยู่ที่
62อ่ะเราจะทำแค่นี้ไม่ได้ครับมันต้องวิทยาศาสตร์กว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานไปพล็อตกราฟออกมาอุณหภูมิมันขึ้นยังไงบ้างแล้วก็แก๊ปที่กว้างที่สุดมันกี่องศา แก๊ปที่กว้างที่สุดน่าจะเป็นแก๊ปแวน แก๊ปที่กว้างจากซีนเมื่อกี้มาถึงตอนเนี้ยน่าจะอีกอาทิตย์หนึ่งแล้ว Data ที่เราได้ออกมามันน่าสนใจมาก ตอนแรกที่เราพูดไว้ตอนต้นคลิปอะว่าถ้าเกิดความร้อนเข้ามายังไงความร้อนมันต้องเท่ากัน แต่ปรากฏว่าจากการทดลองของเราอะด้วยความที่เราเริ่มการทดลองตอนบ่ายสามอะรถคันที่ติดฟิล์มเนี่ยมันร้อนขึ้นนะแต่ว่ารถคันที่ไม่ติดฟิล์มเนี่ยมันร้อนขึ้นชันกว่า ตอน4โมงเนี่ย4โมงนิดๆเนี่ยเป็นเวลาที่รถที่ร้อนที่สุดเนี่ยมันร้อนไปถึง64องศาและคันที่ติดฟิล์มเนี่ยเย็น56องศาเป็นจุดที่กว้างที่สุดก็เลยเป็นที่มาของข้อสรุปคลิปนี้นะครับว่ารถที่ติดฟิล์มนะครับเย็นกว่ารถที่ไม่ติดฟิล์ม8องศาเซลเซียสครับนาวิโนแล้วคุณก็สามารถไปติดฟิล์มลามิน่า CM ไอคอนได้แล้วที่ศูนย์ลามิน่าทุกสาขานะครับแล้วเหมือนเดิมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ไลค์ subscribe ไปติดฟิล์มที่ไหนก็ได้คุณอยากติดนะครับไม่ได้ต้องไปที่ลามิน่าแล้วเจอกันอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากหลายๆคนเวลาติดฟิล์มรถยนต์น่ะไม่รู้ว่าอันนี้มันลบได้เว้ยแล้วลามิน่าเขาแถมมาให้เว้ยเป็นซองเล็กนี้ข้างในก็จะมีสารน่าจะเป็นน้ำยาล้างเล็บแหละเวอร์วะ